คลื่นสมองจุดเริ่มต้นของกฎแห่งแรงดึงดูดพลังพิเศษที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณคลื่นสมองเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าซึ่งได้มาจากการส่งสัญญาณเคมีทางชีวภาพในร่างกายมนุษย์การวัดพลังงานไฟฟ้าบริเวณสมองด้วยเครื่องมือ Electroencephalogram หรือ EEG ทำให้นักวิจัยทางประสาทวิทยาและนักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบความจริงว่าการเลือกตอบสนองต่อปัจจัยภายนอกมีผลโดยตรงต่อสภาวะภายในที่เป็นคลื่นสมองเราสามารถอ่านค่าผลของการวัดและแบ่งคลื่นสมองของมนุษย์ตามระดับความสั่นสะเทือนหรือความถี่ได้เป็น4กลุ่มใหญ่ๆดังนี้ 1. คลื่นเบต้ารูปร่างของคลื่นเบต้ามีลักษณะคล้ายเส้นกราฟที่ขยุกขยิกขึ้นลงสลับกันคล้ายๆเวลาเราลากเส้นสลับฟันปลานั่นเองมีความถี่ประมาณ 14-21 รอบต่อวินาทีเป็นช่วงคลื่นสมองที่เร็วที่สุดเกิดขึ้นในขณะที่สมองอยู่ในภาวะของการทำงานและควบคุมจิตใต้สำนึกหรือ conscious mind ในขณะตื่นและรู้ตัวเช่นการนั่งยืนเดินทำงานหรือกิจกรรมต่างๆในกรณีที่จิตมีความคิดมากมายหลายอย่างจากภารกิจประจำวันวุ่นวายใจสับสนหรือฟุ้งซ่านสั่งการสมองอย่างไม่เป็นระเบียบและมีประสิทธิภาพในการคิดตัดสินใจที่ไม่ดียิ่งความถี่ของคลื่นสมองสูงขึ้นไปมากเท่าไหร่จิตใจของเราก็จะวุ่นวายสับสนมากขึ้นไปเท่านั้นความถี่ของคลื่นช่วงนี้อาจสูงขึ้นได้ถึง40รอบต่อวินาทียิ่งคลื่นสมองยิ่งสูงยิ่งทำให้เกิดอารมณ์ด้านลบได้มากเท่านั้นโดยเฉพาะคนที่มีความเครียดมากอยู่ในภาวะเร่งรีบบีบคั้นตื่นเต้นตกใจอารมณ์ไม่ดีโกรธหรือดีใจมากๆสมองจะมีการทำงานในช่วงคลื่นเบต้ามากเกินไปคนที่ฝึกสมาธิจะมีคลื่นเบต้าน้อยกว่าคนที่ไม่ฝึกสมาธิปกติสมองคนเราจะมีเส้นทางอัตโนมัติในการรับรู้ความรู้สึกที่ทำให้สั่งการได้โดยไม่ต้องใช้เวลาในการไข้ควรมากนักความเป็นอัตโนมัตินี้ส่วนใหญ่จะมีประโยชน์อยู่ในระดับหนึ่งและเป็นเรื่องทั่วไปสำหรับชีวิตก็คือช่วยย่นย่อจดจำเรื่องราวจำเจที่ต้องทำซ้ำๆเป็นประจำให้ดำเนินไปได้บางส่วนเป็นไปเพื่อประโยชน์ต่อการรอดพ้นจากอันตรายในสถานการณ์คับขันเช่นการดึงมือออกทันทีเมื่อบังเอิญไปสัมผัสของร้อนจัดแต่สิ่งที่น่าสนใจคืออารมณ์ของมนุษย์ก็มีเส้นทางอัตโนมัติเช่นเดียวกันแต่คนส่วนใหญ่มักจะไม่ได้ควบคุมและปล่อยให้ความเป็นอัตโนมัตินี้ทำงานมากเกินไปจากความเคยชินในการป้อนข้อมูลซ้ำๆของเราเองโดยมากเป็นความอัตโนมัติในทางลบที่มีมากเกินไปทำให้ข้อมูลเหล่านั้นถูกส่งผ่านเข้าไปสู่ในการทำงานของส่วนรับความรู้สึกในสมองที่เรียกว่าอะมิกเดลาซึ่งเป็นสมองชั้นกลางใกล้กับก้านสมองและมีความสามารถในการเก็บข้อมูลด้านอารมณ์จำนวนมากๆไว้ดังนั้นจึงขึ้นอยู่กับว่าเราใส่ข้อมูลด้านบวกหรือลบมากน้อยแค่ไหนก็จะทำให้สมองจดจำและตอบสนองในทิศทางนั้นหากเราปล่อยให้ความอัตโนมัตินี้ทำงานตามลำพังโดยไม่ฝึกกำหนดรู้ก็จะทำให้เราติดกับดักของอารมณ์ที่ไม่ดีอยู่ตลอดเวลาสมองของเราจะทำงานอยู่แต่ในเฉพาะช่วงคลื่นเบต้าซึ่งในโหมดนี้ถือว่าเป็นโหมดปกป้องมีทั้งเบต้าอ่อนและแก่หมายถึงความถี่สูงมีผลให้ความคิดถดถอยจากสภาวะปกติและทำงานอยู่ในฐานความกลัวมีลักษณะต้านทานความเปลี่ยนแปลงบางคนจะหยุดและปิดการเรียนรู้เพราะเกิดความเครียดสภาวะนี้สมองจะหลั่งฮอร์โมนด้านลบออกมามากเกินไปนำไปสู่ปฏิกิริยาเคมีที่ทำร้ายส่วนอื่นๆของร่างกายเป็นลูกโซ่ต่อไปเรื่อยๆเช่นสมองจะหลั่งฮอร์โมนอะดรีนาลีนและคอร์ติซอลเป็นต้น 2. คลื่นอัลฟารูปร่างของคลื่นอัลฟามีลักษณะคล้ายลูกคลื่นไม่ขยุกขยิกเหมือนคลื่นเบต้าคลื่นอัลฟานี้ช่วยทำให้ความสับสนวุ่นวายในสมองลดลงจิตใจจึงสงบและเยือกเย็นขึ้นมีความถี่ประมาณ7-14 รอบต่อวินาทีความถี่ของคลื่นที่ต่ำลงมานี้ก็คือเป็นคลื่นสมองที่ปรากฏบ่อยในเด็กที่มีความสุขและผู้ใหญ่ที่มีจิตสมดุลและการฝึกฝนตนเองให้สงบนิ่งมากขึ้น
หรือผู้ที่นั่งสมาธิเป็นประจำในทางการแพทย์คลื่นระดับนี้เหมาะกับการสะกดจิตเพื่อบำบัดโรคเป็นสภาวะที่จิตสมดุลอยู่ในสภาวะสบายมีการใคร่ครวญไม่ด่วนตอบสนองต่อสิ่งเร้าด้วยอารมณ์อันรวดเร็วเวลาที่ความถี่น้อยลงหมายถึงว่าเราจะคิดช้าลงเป็นจังหวะเป็นท่วงทำนองคมชัดให้เวลาแก่จิตในการไตร่ตรองและมีความคิดเป็นระบบขึ้นสภาวะที่สมองทำงานอยู่ในคลื่นอัลฟายังพบอยู่ในหลายๆรูปแบบเช่นขณะที่กล้ามเนื้อหรือร่างกายผ่อนคลายช่วงเวลาที่ง่วงนอนก่อนหลับหรือหลับใหม่ๆเวลาทำอะไรเพลินๆจนลืมสิ่งรอบๆตัวเวลาสบายใจเวลาอ่านหนังสือหรือจดจ่อกับกิจกรรมใดๆอย่างต่อเนื่องในระยะเวลาหนึ่งและการเข้าสมาธิในระดับภวังค์ที่ไม่ลึกมากจากลักษณะดังกล่าวช่วงคลื่นอัลฟาจะเป็นประตูไปสู่การทำสมาธิในระดับลึกและถือว่าเป็นช่วงที่ดีที่สุดในการป้อนข้อมูลให้แก่จิตใต้สำนึกสมองสามารถเปิดรับข้อมูลได้อย่างเต็มที่และเรียนรู้ได้ดีและรวดเร็วแบบซูเปอร์เลิร์นนิ่งมีความคิดสร้างสรรค์และสภาวะที่จิตมีประสิทธิภาพสูงในทางการแพทย์และจิตศาสตร์ถือว่าสภาวะนี้เป็นหัวใจของการสะกดจิตเพื่อการบำบัดโรคโดยหากจะตั้งโปรแกรมจิตใต้สำนึกก็ควรทำในช่วงที่คลื่นสมองเป็นอัลฟาคนทั่วไปเองก็ควรฝึกฝนตนเองให้สมองทำงานอยู่ในช่วงคลื่นอัลฟาเป็นประจำเช่นเดียวกันเพราะจะช่วยสร้างความผ่อนคลายร่างกายจะไม่ทำงานอยู่บนฐานแห่งความกลัวและวิตกกังวลแต่จะมองชีวิตอย่างสนุกสนานมีความรู้สึกอยากเรียนรู้สิ่งใหม่ๆหรืออยากสำรวจโลกแบบเด็กๆแต่คนส่วนใหญ่มักจะขาดการฝึกฝนให้ตนเองมีคลื่นสมองชนิดนี้และมักปล่อยให้อารมณ์อัตโนมัติตอบสนองต่อสิ่งเร้าต่างๆอย่างรวดเร็วแทนขาดการคิดไตร่ตรองไข้ควรด้วยระยะเวลาอันเหมาะสมก่อนหากเรามีการฝึกฝนจิตให้ตื่นรู้เช่นเดียวกันกับแนวทางการปฏิบัติธรรมในพระพุทธศาสนาคลื่นอัลฟานี้จะถูกบ่มเพาะให้เข้มแข็งขึ้นสามารถรื้อโปรแกรมอัตโนมัติเก่าและสร้างโปรแกรมอัตโนมัติใหม่ๆมาแทนได้ 3. คลื่นเทตาหรือทีตามีคลื่นความถี่ประมาณ 4-11 รอบต่อวินาทีเป็นช่วงคลื่นที่สมองทำงานช้าลงมากพบเป็นปกติในช่วงที่คนเราหลับหรืออยู่ในลักษณะครึ่งหลับครึ่งตื่นหรือมีความผ่อนคลายอย่างสูงแต่ในภาวะที่ไม่หลับคลื่นชนิดนี้ก็เกิดขึ้นได้เช่นกันเช่นขณะอยู่ในการภาวนาสมาธิที่ลึกในระดับหนึ่งการเข้าสู่สภาวะนี้จะใกล้เคียงกับคลื่นสมองในสภาวะอัลฟาคือมีความสุขสบายลืมความทุกข์แต่จะมีความปิติสุขมากกว่าสามารถแก้ไขปัญหาโดยไม่รู้ตัวเป็นคลื่นระดับเดียวกับสมาธิระดับลึกแบบ meditation เข้าถึงและเรียกความทรงจำระยะยาวได้ดีสภาวะนี้มีความเชื่อมโยงกับการเห็นภาพต่างๆในสมองในช่วงคลื่นเทตาหรือทีตาจะเปรียบเสมือนแหล่งเก็บแรงบันดาลใจหรือ inspiration ความคิดสร้างสรรค์ที่อยู่ในจิตใจส่วนลึกของเราจึงเป็นคลื่นสมองที่สะท้อนการทำงานของจิตใต้สำนึกหรือ subconscious mind และสามารถดึงข้อมูลจากจิตใต้สำนึกหรือ subconscious mind ได้อันเป็นการทำงานของเนื้อสมองส่วนใหญ่ของมนุษย์ระดับพฤติกรรมภายใต้ความถี่ของคลื่นเทตาหรือทีตานี้เป็นลักษณะที่บุคคลคิดคำนึงเพื่อแก้ปัญหาพบได้ทั้งลักษณะที่รู้สำนึกและไร้สำนึกปรากฏออกมาเป็นความคิดสร้างสรรค์เกิดความคิดอย่างเห็นหรือ insight มีความสงบทางจิตและมองโลกในแง่ดีเกิดสมาธิแน่วแน่และเกิดปัญญาญาณมีศักยภาพสำหรับความจำระยะยาวและการระลึกรู้ 4. คลื่นเดลต้ามีความถี่ประมาณ 0-4 รอบต่อวินาทีจนถึงนิ่งเป็นเส้นตรงเป็นคลื่นสมองที่ช้าที่สุดสภาวะนี้จะทำให้ร่างกายเกิดความผ่อนคลายในระดับที่สูงมากเป็นคลื่นสมองที่ทำงานเชื่อมต่อกับส่วนที่เป็นจิตไร้สำนึกหรือ unconscious mind เช่น
ในขณะที่ร่างกายหลับลึกโดยไม่มีการฝันหรือเกิดจากการเข้าสมาธิลึกๆในระดับฌานในช่วงนี้คลื่นสมองแสดงให้เห็นว่าร่างกายกำลังดื่มด่ำกับการพักผ่อนลงลึกอย่างเต็มที่เปรียบได้กับการประจุพลังงานเข้าสู่ร่างกายใหม่ผู้ที่ผ่านการหลับลึกในช่วงเวลาที่พอเหมาะพอดีจะรู้สึกได้ถึงความสดชื่นกระปรี้กระเป๋ามากเป็นพิเศษเมื่อเปรียบเทียบกับผู้ที่นอนหลับไม่ค่อยสนิทและสำหรับผู้ที่ทำสมาธิอยู่ในระดับชาลึกๆเมื่อออกจากสมาธิแล้วก็ยังคงติดรสแห่งปิติสุขทำให้เกิดความสุขใจมีใบหน้าผ่องใสเต็มอิ่มไปด้วยความสุขสดชื่นและรู้สึกสดชื่นเป็นพิเศษเมื่อยามตื่นนอกจากนี้สมองยังแบ่งการทำงานออกเป็นซีกซ้ายและซีกขวาและคลื่นสมองทั้งสองด้านยังมีการขึ้นลงเป็นอิสระต่อกันทำให้ความถี่แตกต่างกันแต่นักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบว่าในระหว่างการฝึกจิตทำสมาธิจะส่งผลต่อการปรับความถี่ของสมองทั้งสองด้านให้ขึ้นลงเหมือนกันกราฟของคลื่นสมองทั้งสองด้านมีรูปร่างคล้ายตุ๊กตาเป็นลักษณะที่เรียกว่า synchronization ซึ่งการเกิด synchronization นี้จะทำให้เกิดพลังจิตที่เพิ่มขึ้นในมนุษย์เป็นภาวะพิเศษแห่งการตื่นรู้ของจิตหรือ awaken mind นักวิชาการทางการแพทย์และผู้ศึกษาและพัฒนาจิตเพื่อสุขภาพกล่าวว่าเมื่อเราสามารถเข้าไปสู่จิตใต้สำนึกหรือถึงระดับจิตไร้สำนึกได้บ่อยๆโดยที่มีจิตสำนึกกำกับอยู่ก็จะจำได้และสามารถลงไปสู่แหล่งข้อมูลมหาศาลได้บ่อยมากขึ้นเร็วมากขึ้นข้อมูลที่ได้จากจิตใต้สำนึกและจิตไร้สำนึกนั้นเป็นข้อมูลที่ถูกต้องแม่นยำจะออกมาในลักษณะที่เรียกว่าญาณทัศนะหรือ intuition หรือปิ๊งแวบหรือยูเลกาซึ่งเป็นชุดภาษาอีกแบบหนึ่งที่อาจจะไม่ใช่คำพูดแต่มีความพอเหมาะพอดีแบบที่คาดไม่ถึงซึ่งสิ่งเหล่านี้จะนำพาทรัพยากรที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จมาให้เราเป็นยังไงกันบ้างครับได้ฟังเรื่องราวของคลื่นสมองจุดเริ่มต้นของกฎแห่งแรงดึงดูดพลังพิเศษที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณแล้วรู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยใช่ไหมครับผมพยายามฝึกรับรู้อารมณ์ของตัวเองว่าอยู่ในคลื่นระดับไหนและพยายามฝึกให้เราไปอยู่ในคลื่นระดับที่นิ่งขึ้นไปเรื่อยๆจนถึงเป้าหมายที่เราตั้งไว้นะครับ Happy Health Day ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะครับถ้าอยากรู้เกี่ยวกับสุขภาพหรือความสุขเรื่องราวไหนก็สามารถพิมพ์ลงมาใต้คอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนะครับผมยังไงก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมสามารถติดตามพวกเราได้ที่ www.happyhealthday.com Facebook Fanpage Happy Health Day แล้วก็ทางช่อง YouTube Happy Health Day ช่องนี้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้เลยครับผมต้องลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย